ไปเล่นให้ดูดิจะได้หายบิดได้หายตัวบิดกัน แค่เอาขี้กากขี้เยื่อนออกแค่ให้มันกัดให้มันกัดนี่มาตรงนี้ฟองตรงนี้ล่มมาตรงนี้โอ้มาโอ้นี่แหละสะอาดด้วยไม่มีหอยเลยไม่มีหอยสะอาด ตรงไหนอ่ะ นี่เล่นเล่นตรงนั้น